ชิงครับเราถึงแล้วนะคะมาเที่ยวสิงคโปร์นะคะง่ายมากๆกดซับสไครต์แอนแชร์ลิงก์ด้วยนะคะบ๊ายบายชิลินนะชิลินไม่ทำหรอไม่บอกเหรอเราไปไหนวันนี้อ่ะอันนู้นอ่ะไม่เป็นไร สิงคโปร์เก่งมากเลยพี่ไพ่ชินรู้เลยไปสิงคโปร์อ่ะไอชินมาแล้วไปเลยไป เอ ที่ เชีย เคาน์เตอร์ด่วนไปโอเคfly through CIQ fly through CIQ ได้ยูชิละ ให้จองอาหารหรือยัง yes แล้วเดี๋ยวนั่งด้วยกันไหมอ่ะ ติดกันสินั่งติดกัน อ๋อตรงนี้จองเลย 3 ต่อไปจองก็คือจองมาจีอย่างเดียวเลยจบนะครับชิงครับเราถึงแล้วนะคะที่เขามารับเลยในสิงคโปร์สิงคโปร์ เราไม่ต้องออกไปเลยนะคะแถมมีพี่เขามานำทางด้วยแอร์เอเชียเขาบริการดีจริงๆเลยเราล่าง60 นาทีกว่าแล้วเปล่าทำไมอ่ะ ดูนะ hot seat อ่า แล้วทำไมถ้าเรานั่ง hot seat นะตูดมันจะไหม้เลย ตุ่มไหม้เลยเหรอมามีนี่จอง60เหรอจอง60ตุ่มจะไหม้นะฮะ มุกไหนเนี่ย นี่ไงใช่ไหม ใช่ มามีสั่งอะไรมามีเยอะ ที่ไอสั่งมาเป็นข้าวมันไก่ย่างค่ะ ชีนี่นั่งทีดีกินข้าวครับพี่ชีนี่กินข้าวมาเที่ยวสิงคโปร์นะคะง่ายมากๆเลยเนอะเพราะว่าเราแค่ลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บก็มาขึ้นแท็กซี่ได้เลยไม่ต้องแบบจองรถจองอะไรไม่ต้องให้ใครมารับเลย โอเคเราจะไปไหนครับพี่ สิงคโปร์ซูนี่แต่งตัวพร้อมยังคะ เราถึงแล้วครับเชียงใหม่ซูครับ ไม่ช้าค่ะเดินไปเลยลูกเจอตัวอะไรดูตัวนั้นก่อนเลยสวยมาก อะไรสติงอ่ะโอ้โหไอหิวมากเลยให้กินหน่อย ไปดูไวท์ไทเกอร์ก่อนแล้วกันเนาะ คือที่นี่ทำสวยมากเลยนะเหมือนกัน ไปใช่ ฮะ สวยจริงซูดีอ่ะเนาะ อืม สะอาดสะอ้านแล้วก็ดูแบบ เล่นแข่ง เฟรนลี่กับเด็ก ใช่ ๆมาก ว้าวมามี ว้าวโอ้ my god fishy I love fishy ๆเยอะมาก What's that Hey monkey Oh my god Hello ข้างล่างมีครอกโคไดล์ ข้างหน้าตัวตายไหมโอ้ยตัวใหญ่มาก
that ฮะ กระรอกดูเลย อันนี้เป็นหมาหมาปากอ่ะที่ไหนโอ้โหกระรอก นั่นไง the white tiger over there แล้วขอชิ้นเขียวไปไหนแล้วอ่ะ เอากินสีเขียวเลย แล้วขอชิ้นสีเขียวกับสีแดง เอาชิมหน่อยดิ เปิดไม่ได้ ถ่ายสัตว์หน่อยถ่ายสัตว์ไม่ได้ถ่าย ถ่ายแล้ววันนี้ก็มาแล้วมาหาเด็กๆแล้ว ไม่มาจริงๆโอ้สวยมากเลยอ่ะว่ายน้ำด้วยไม่ใช่ว่ายน้ำว่ายน้ำไม่เห็นนะเรารีบไปเลยไหมเพราะว่าเวลาเหลือน้อยนะlet's goโอ้ฮิปโปเฮ้ยเต่าเฮ้ยเต่าเต่าอ่ะฮิปโปโหลมากเลยฮิปโปทำไมตัวเล็กจังเดี๋ยวทำไหม จะดีลูกกันยุงกัดลูกเนื้อเขาหวานนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดกันยุงให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มียุงกัดอ่ะพี่เนยต้องเดินเร็วๆแล้วยุงจะกัดไม่ทันถ้าเราเดินช้ายุงจะมากัดเรา ไป let's go เฮ้ย what is that oh my god ไดโนเสาร์it's a dinosaur it's a dinosaur โอ้โหนี่เลยโชว์มากเลยแบบนี้ มันดูสตรองมากเลย ใช่เทงกาลูอยู่นี่เองเทงกาลูเราไม่ต้องไปออสเตรเลียแล้วมาที่นี่อ๋อเอ้ยตุ๊กเจมาจำได้เท่าไหร่เนี่ยเคนกาลูจำได้5 เมตรเลยนะตุ๊กเจจำได้เท่าไหร่บ้างลองจำเลย1 เมตรเองเดี๋ยว1 เมตรกว่าเอง2 เมตรนะโอ้โห เอากระเป๋าออกไหมลูก เบ้มาไม่เอาใจอยู่แล้ว ชิโน่ตรงนี้ ทำให้ดูนะ ดูเดี๋ยวดิ เอ้ยทำให้เดี๋ยวนี้มา 4 เมตรวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้มาเรียนรู้เนาะเหมือนได้แบบมาเที่ยวเปิดประสบการณ์ที่สวนสัตว์ที่สิงคโปร์นะคะ สนุกมากๆได้เจอตัวที่เราไม่เคยได้เจออย่างเช่นตัวข้างๆอ่ะดูสิ โอ้โหตัวใหญ่มาก อันนี้คือโคโมโดดราก้อนตัวเนี้ยพี่ฝ้ายโคโมโดเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Night Safari นะคะ แล้วก็ไปอะไรนะ Rain Forest ตอนดึกอีก โอเค เดี๋ยวเด็กๆจะไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ บาย Night Safari สิงคโปร์ โอ้โหไลฟ์ซาฟารี จะมีรถให้นั่งไหมอะตอนนี้แม่ มีครับ เดินไม่ไหวแล้วค่ะพ่อ ไลฟ์ซาฟารีเอนทรีจะวิ่งมาเลยค่ะ Come on ชิงมาเร็ว ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดู Night Safari กันนะ ถ่ายชัดไหมเห็นปะ ไม่เคยตำ
เป็นอะไรอ่ะเป็นบอกว่าเป็นอะไร ไปดูมันมาใหม่อันนี้ของใหม่เขาบอก ของ ว่า ใหม่ ดีมาก อันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่ เอาเสียงใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้เป็นไลท์มันใคร เป็ ไม่ น ได้ สัตว์ในจินตนาการ ใช่ มีอีกัวน่าด้วย มันเป็นไฟเนาะใช่ไหมไฟที่สวยมากเลยเนาะแบบนี้ใช่ไหม เป็นแบบว่า rain forest ที่ร้อนใช้ได้เลยค่ะ แต่ก็ดีเด็กๆ ได้เปิดจินตนาการนะ ได้เห็นอะไรแบบแปลกๆ ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็น เราถึงแล้วครับ Art and Museum ครับ ว้าว เป็นสวนผลไม้เห็นไหมมีแตงโมด้วย โอ้ชิริมาเร็วชิริมาเร็ววู้ว้าว